สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าผมกำลังจะพาทุกคนไปดูบ้านผมครับเป็นการเปิดบ้านครั้งแรกผมไม่เคยมีบ้านที่มีบริเวณมาก่อนนะตั้งแต่เกิดมาโตมาผมก็อยู่ในตึกแถวเพราะว่าตอนนั้นคุณพ่อคุณแม่ทำค้าขายก็เลยต้องซื้อตึกพาณิชย์อยู่ในตลาดนะครับผมแล้วก็พอเข้ามาในกรุงเทพผมก็อยู่ที่คอนโดนี่คือบ้านหลังแรกที่มีบริเวณแล้วก็เป็นครั้งแรกที่จะเปิดบ้านให้ทุกคนดูเดี๋ยวไปดูกันว่าตอนนี้มันถึงไหนแล้ว อันนี้ตื่นเต้นมากเลยนะเพราะว่าชั้น2เนี่ยมันมีห้องเดี่ยวมีสระว่ายน้ำกว้าง4เมตรยาวอีก14เมตรคืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะโซนแต่ละโซนไม่ได้เชื่อมกันคือผมติด Wi-Fi ไว้ลงจอดรถด้วยนะสติไม่ได้แล้วตอนนี้สติไม่อยู่แล้วและนี่ก็คือบ้านของผมนะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังก่อนว่าฟังก์ชันมันเป็นยังไงบ้านผมจะแบ่งเป็นทั้งหมด3โซนจะแบ่งเป็น2แนวนะครับคือแนวแรกเนี่ยจะเป็นแนวกว้างอย่างนี้ที่ผมยืนอยู่ถ้าเกิดทุกคนเห็นฝั่งนี้อันนี้เนี่ยเรียกว่าโซนส่วนตัวแล้วก็มีโซนส่วนรวมแล้วก็มีโซนแขกอันนี้เป็นแบบแนวกว้างถ้าเกิดแนวยาวนะครับตรงนี้ที่ผมยืนอยู่เนี่ยจะเป็นหน้าบ้านและข้างหลังผมนะครับคือตัวบ้านและข้างหลังสุดเนี่ยก็คือสวนหลังบ้านเดี๋ยวผมจะค่อยๆพาเดินดูทีละจุดว่าเป็นยังไงเผื่อว่าใครที่กำลังทำบ้านอยู่นะครับมีไอเดียหรือว่ากำลังหาไอเดียอยู่นี่ก็อาจจะเป็นหนึ่งในตัวช่วยได้ครับที่แรกที่เราจะพูดถึงนะครับก็คือหน้าบ้านนี้เราจะมีโรงจอดรถอยู่ซึ่งโรงจอดรถเนี่ยก็อาจจะจอดได้ประมาณสัก3คันคือความพิเศษของมันนะคือผมติด Wi-Fi ไว้โรงจอดรถด้วยนะตัวชาร์จจิ้งของรถไฟฟ้าตอนนี้ก็ทำเผื่อไว้เรียบร้อยแล้วผมก็เลยคิดว่ามันน่าจะได้ใช้ในอนาคตแต่ว่าตอนนี้ผมก็ยังไม่ได้มีรถไฟฟ้าอยู่ในบ้านนะแต่ว่าคิดเผื่อไว้แล้วก็คิดว่าน่าจะมีโอกาสได้ใช้ด้วยทั้งตัวชาร์จแล้วก็ทั้งตัว Wi-Fi เราไปดูในตัวบ้านกันจริงๆแล้วนะไอเดียแรกนะครับในการทำบ้านคือตรงนี้เป็นส่วนของตัวบ้านแล้วจะให้วิวทั้งหมดมองลงมาที่ตรงกลางตรงนี้คือต้นโอลีฟนะคือต้นนี้ที่ผมเลือกมาเพราะว่าใบร่วงน้อยแล้วก็ดูแลรักษาอาจจะไม่ได้ยากมากก็เลยคิดว่าต้นนี้น่าจะเหมาะที่สุดสำหรับต้นแรกของบ้านแล้วก็ต้นที่อยู่ติดสระว่ายน้ำเพื่อไม่ให้แบบใบหรือว่าการทำความสะอาดมันยากนักข้างนอกกับเป็นถนนใหญ่แล้วก็มีถนนในซอยคือเราไม่ได้มีต้นไม้หรือว่าไม่ได้มีวิวให้สามารถแบบเทคออกไปข้างนอกได้เพราะฉะนั้นผมก็เลยตั้งใจว่าจะสร้างขึ้นมาเพื่อให้มันมองลงมาตรงกลางเราจะได้เห็นว่ามีสระว่ายน้ำตรงกลางแล้วก็แบ่งเป็น2โซนเดี๋ยวเราจะค่อยๆพาไล่ดูทีละโซนนะครับอย่างที่ผมยืนอยู่ตรงนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็น living room ละอันนี้คือส่วนของแขกที่บอกไว้ตอนต้นตรงนี้ทั้งหมดที่เราเห็นนะอันนี้ก็คือเอาไว้จอดรถสมมติว่าใครเข้ามาก็ขับฟ้ามาจอดได้เลยก็จะมีแบบหลังคาข้างบนยาวๆแล้วก็อันนี้เป็นประตูเข้าส่วนของ living room ห้องแรกปั๊บอันนี้คือ living room ในฝันของผมนะครับคือตรงนี้ก็จะเป็นทีวีจอใหญ่ใช่ไหมที่เอาไว้ดูบอลได้แล้วก็เล่นเกมได้แล้วก็ตรงนี้เป็นโซฟาถ้าเกิดเราแหงนไปข้างบนนะคือมันจะเป็น double volume ก็คือว่ามันตีทะลุไปถึงข้างบนเลยให้ความแบบรู้สึกโล่งสบายเวลาแบบเพื่อนๆมาแฮงเอาท์ได้แล้วตรงนี้ที่ชอบมากก็คือว่ามันมีโต๊ะพูลนะทุกคนคือยังไม่รู้ว่ามันจะเอากี่ฟุตที่จะลงได้นะครับเพราะว่ามันมีเรื่องของระยะแทงนี้เป็นโต๊ะพูลแล้วก็หลังสุดเนี่ยก็จะเป็นบาร์ละเป็นบาร์ที่เอาไว้เตรียมเครื่องดื่มได้เตรียมของกินเล่นได้เล็กน้อยอันนี้ก็เป็นโซนที่แบบว่าผู้ชายน่าจะแฮปปี้ซึ่งผมแฮปปี้มากและนี่เป็นห้องน้ำครับคือห้องน้ำในส่วนนี้เราจะแบ่งก็คือว่าตรงนี้เป็นอ่างล้างมือตรงนี้เป็นห้องน่าจะเป็นห้องส้วมแล้วก็อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำแล้วก็ตรงนี้จะเป็นโถฉี่ของผู้ชายคือผมคิดมาแล้วว่าสมมุติถ้าเกิดว่ามันเป็นโซนที่เป็นฝั่งแขกเราจะต้องมีสระว่ายน้ำเผื่อเขามาเล่นน้ำแล้วก็สามารถมาอาบน้ำตรงนี้ได้แล้วก็สามารถแบบแบ่งชายหญิงได้ตรงนี้นะครับก็จะเป็นบันไดนี้ก็จะขึ้นชั้น2เดี๋ยวเราพาไปดูแต่ว่าอันนี้ที่ผมแบบชอบเพราะว่าคือผมเป็นแบบเด็กช่างซ่อมชื่อชอบซ่อมของนู่นของนี่ในบ้านแล้วตรงเนี้ยตั้งใจไว้ว่าจะเป็นแผงเหมือนแบบฝรั่งที่แบบเป็นใต้บันไดแล้วก็แบบห้อยเก็บของไว้แล้วก็ปิดเพื่อให้มันสวยงามสมมุติถ้าเกิดเราเดินทะลุไปแล้วนะครับอันนี้ก็คือห้องฟิตเนสคือตรงเนี้ยเอางี้เลยผมชอบที่สุดเลยนะดีไซน์ของมันเพราะว่าผมตั้งใจจะทำให้มันดูเป็นแบบไม้ดูแบบไม่ได้ดิบอะไรอย่างนั้นนะไม้เนี่ยก็จะถูกฝังไว้ที่แบบฝ้าบ้างแต่ว่าพื้นก็จะเป็นพื้นยางดำธรรมดานะครับตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นกระจกทั้งหมดอาจจะมีรีฟอร์เมอร์ตั้งแล้วก็มีเครื่องออกกำลังกายที่ผมเคยซื้อไว้แล้วอีกอย่างหนึ่งนะคือห้องนี้คือผมทำกระจกไว้คือกระจก
ห้องอื่นๆจะเป็นบานสไลด์ใช่ไหมมีปิดตายด้วยมีบานสไลด์ด้วยแต่ว่าห้องนี้ทำเป็นบานเฟียมเพราะว่าต้องการแบบสมมติถ้าเกิดออกกำลังกายวันไหนที่แบบไม่ได้ร้อนมากอะไรเงี้ยก็เปิดสุดทั้ง2ด้านเลยมันก็จะแบบพับเก็บกันมาเป็นบานเฟียมเพื่อจะให้ดูวิวข้างหลังแต่ว่าวิวข้างหลังเราจะมาพูดทีหลังเราขึ้นไปดูข้างบนกันก่อนดีกว่าอีกอันนึงนะคือตรงเนี้ยบันไดมันมีสกายไลท์ถ้ามองข้างบนไปเราจะเห็นว่าเป็นช่องแสงใหญ่ๆอันนึงเลยคิดว่าจะติดแค่กระจกเพราะว่าอยากให้บ้านมันมีแสงสว่างลงมาให้มันดูแบบโปร่งโล่งสบายแต่ลืมคิดไปว่ามันก็อาจจะร้อนนะอันนี้ก็เป็นปัญหาในอนาคตเราจะไปแก้ไขกันว่าจะกำจัดความร้อนเนี้ยยังไงดีเราไปดูห้องแรกของชั้น2กันเลยตอนนี้อากาศร้อนมากแล้วก็คิดผิดนิดหน่อยที่มาถ่ายเวลานี้อันนี้เป็นห้องนอนแขกคือแขกไปใครมาก็สามารถมาพักได้เพื่อนๆก็ได้หรือว่าอะไรก็ได้เพราะว่ามีห้องน้ำในตัวแต่สิ่งที่อยากให้เห็นเนี่ยคือตรงนี้เลยที่ผมบอกไปตั้งแต่ตอนแรกคือบ้านหลังนี้จะทำให้ถูกเทควิวทั้งหมดอยู่ตรงกลางบ้านจากห้องนี้เราก็เห็นวิวสระว่ายน้ำเห็นลิฟวิ่งรูมฝั่งนู้นเห็นโต๊ะกินข้าวตรงนี้ได้อะไรเงี้ยสวยงามเดี๋ยวพาไปดูอีกห้องหนึ่งตอนนี้คือทำไว้เป็นเหมือนกับแบบสตูดิโอขาวๆเพื่อไว้ถ่ายงานได้ถ่ายของให้ลูกค้าได้แต่ว่าเราก็คิดเผื่อไว้แล้วว่าสมมุติถ้าเกิดว่าในอนาคตมีคนมาอยู่ที่บ้านมากกว่านี้เราก็จะทำห้องนี้เป็นห้องนอนเพราะว่าเราทำห้องน้ำตรงนี้เผื่อไว้เรียบร้อยแล้วแต่ตอนนี้ที่บ้านผมยังไม่ได้มีใครแบบมานอนเยอะขนาดนั้นก็เลยคิดว่าทำไว้เป็นแบบสเปซทำงานไว้ก่อนแต่ว่าฟังก์ชันก็ทำเผื่อไว้เป็นห้องนอนเรียบร้อยแล้วและตรงนี้นะครับเฟี้ยวมากคือวิวทั้งหมดที่เราบอกว่าเห็นกลางบ้านใช่ไหมแต่ห้องนี้เป็นห้องที่เห็นหลังบ้านนะส่วนหลังบ้านสวยเราไปดูห้องต่อไปกันอันนี้เป็นห้องที่ภูมิใจนำเสนอมากๆเลยนะคือเป็นห้องทำงานของผมทาดามันยังดูเหมือนไม่มีอะไรใช่ไหมเราแอบโชว์รูปไปนิดหน่อยสวยไหมคือตรงนี้ผมออกแบบไว้ว่าอยากให้มันเป็นผนังแบบชั้นหนังสือเพราะว่าตอนนี้ผมมีหนังสือเยอะมากอ่านไหมอีกเรื่องหนึ่งนะแต่ว่าคือผมเก็บหนังสือไว้ใต้โต๊ะใต้เตียงมั่งเก็บไว้ในห้องน้ำมั่งมันเหมือนกับว่าไม่ได้รับการรักษาที่ดีนักก็เลยคิดว่าอยากมีชั้นใหญ่ๆเพื่อเก็บหนังสือทั้งหมดแล้วก็กองดองที่ยังไม่ได้อ่านอีกแล้วก็กองใหม่ๆที่คิดว่าอยากจะซื้ออีกก็เลยทำมาเป็นแผงหนึ่งห้องนี้ความสวยงามของมันอีกอันหนึ่งคือมันเป็นแบบห้อง mid century ห้องนี้สวยงามมากเพราะว่าเราเห็นหลังบ้านใช่ไหมแล้วเราก็เห็นวิวตรงกลางบ้านจนไปถึงหน้าบ้านได้ด้วยอันนี้ก็เลยเป็นห้องทำงานในฝันที่คิดไว้ว่าต้องเป็นอย่างนี้แหละในบ้านหลังนี้คือตอนนี้เราจบสิ้นเรียบร้อยสำหรับฝั่งแขกแล้วก็ส่วนกลางบ้านข้างบนเดี๋ยวเราจะไปดูฝั่งส่วนตัวกันว่าฝั่งส่วนตัวมีอะไรบ้างพอทำงานเสร็จใช่ไหมเราพักผ่อนเราก็มีวิวสวยงามอันนี้ที่คิดไว้นะคือก็ตั้งใจไว้ว่าจะให้มันเป็นเหมือนกับบันไดขึ้นดาดฟ้าได้เป็นบันไดโค้งเหล็กอะไรเงี้ยเพราะว่าบ้านหลังนี้ข้างบนทำโซลาร์เซลล์ไว้ก็เลยคิดว่ามีซะหน่อยแล้วเผื่อแบบอาจจะวันไหนแบบคลึ้มอกคลึ้มใจเดี๋ยวขึ้นไปข้างบนโซนนี้นะครับก็เป็นโซนส่วนรวมที่ผมยืนอยู่เนี่ยเป็นห้องทานข้าวแล้วก็คือจะอยู่ตรงกลางบ้านเลยนะคือเราจะเห็นแบบสระว่ายน้ำตรงนี้ก็จะเป็นห้องครัวแล้วนี้ก็เป็นส่วนหลังบ้านเชื่อมโยงระหว่างโซนแขกแล้วก็โซนส่วนตัวมาไว้ด้วยกันคือทุกคนก็จะมารวมกันในห้องนี้คือผมเคยได้ไอเดียมาจากที่เขาบอกว่าบ้านเนี่ยในคำนิยามของคนไทยเนี่ยมันอาจจะมีคำว่าครอบครัวเข้ามาเกี่ยวข้องพอมีคำว่าครัวเนี่ยเราจะเห็นว่าครัวเป็นเรื่องใหญ่ของคนไทยตรงนี้ก็เลยเป็นจุดไฮไลท์หนึ่งของบ้านถ้าเกิดข้างหลังผมเนี่ยก็จะเป็นห้องครัวละอันนี้นิดนึงนะคือตรงนี้ผมทำมาเป็นบาร์ไว้อันนี้แบบเท่มากเพราะว่ามันจะมีทั้งการทำกาแฟแล้วก็ตรงนี้จะมีเตาอินดักชันคือบ้านหลังนี้ไม่ได้แยกก็เป็นครัวไทยครัวฝรั่งแต่ว่าตรงนี้จะเหมือนกับเป็นแค่แบบจัดเตรียมอาหารอุ่นอาหารได้เพราะว่าไม่ใช่เตาแก๊สเป็นเตาไฟฟ้าอะไรเล็กๆสักอันหนึ่งอันนี้นะครับก็เป็นห้องครัวหลักซึ่งเราไม่ได้แยกนะว่าครัวไทยครัวฝรั่งเพราะว่าเราตั้งใจว่าจะทำอาหารหนักก็คือทำอาหารไทยซึ่งสามารถทำอาหารฝรั่งได้เลยทีเดียวตรงนี้ก็จะเป็นเคาน์เตอร์ยาวทั้งหมดปัญหามันอยู่ที่ตรงนี้คือตรงที่ผมยืนตอนแรกจะทำเป็นไอแลนด์ใช่ไหม
แล้วเราอะไม่รู้ขนาดแล้วตอนแรกเขาก็บอกว่าเฮ้ยใหญ่พอแล้ววางไอแลนด์ได้ครับพอตัดภาพมาจริงๆคือมันวางได้จริงนะแต่มันเดินวนไม่ได้เข้าใจปะถึงว่าไอแลนด์มันแบบ1.5 เมตรอย่างเงี้ยแล้วตรงเนี้ยก็ประมาณแบบ60-70 เซนแล้วอะมันจะเหลือพื้นที่ในการแบบเดินมันจะลำบากเพราะมันจะหันไปหันมาก็ชนกันหมดอันนี้ก็เป็นความผิดพลาดนะครับถ้าเกิดว่าใครทำอยู่ก็ดูระยะดีๆว่าตู้โต๊ะตรงกลางหรือว่าพื้นที่เดินรอบอะคือมันสะดวกพอให้แบบทำงานได้ไหมใช้งานจริงได้ไหมนี่ก็เลยเป็นครัวไทยอันนี้ก็เป็นบานผลักออกเพื่อให้ระบายอากาศได้แค่นั้นเลยส่วนตรงนี้ก็จะเป็นห้องระบบเราค่อยมาคุยกันอีกทีตอน EP ที่เราจะพูดถึงระบบต่างๆของบ้านซึ่งเยอะมากเราไปดูห้องต่อไปกันดีกว่าอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่เอาไว้สำหรับโซนคนในบ้านนะครับสมมติถ้าเกิดว่ามีแขกมาก็ใช้ห้องน้ำนู้นคนในบ้านก็ใช้ห้องน้ำนี้ก็ได้แล้วก็อยู่ติดกับห้องครัวเพราะว่าใครแบบกินข้าวอยากเข้าห้องน้ำใกล้ๆก็เดินมาเข้าได้เลยอันนี้เนี่ยคือห้องนอนแขกครับเป็นห้องนอนแขกห้องเดียวที่อยู่ชั้นล่างคือผมตั้งใจไว้ว่าอยากจะให้ผู้สูงอายุก็ตามหรือว่าใครก็ตามที่แบบไม่ได้อยากเดินขึ้นไปข้างบนหรือว่าเดินลำบากอะไรอย่างเงี้ยครับก็สร้างไว้เพื่อให้สามารถอยู่ได้แล้วก็ใกล้กับห้องทานข้าวคืออย่างห้องน้ำเนี่ยผมก็ดีไซน์ไว้ว่าก็จะมีที่จับสำหรับผู้สูงอายุถ้าเกิดเราเคยเห็นนะเราก็สามารถจับได้ลุกขึ้นได้มันจะได้ดูแบบไม่ได้ใหญ่มากแล้วก็ดูน่ารักโฮมมี่อะไรเงี้ยสิ่งสำคัญของผู้ใหญ่ก็คือว่าต้องมีแสงนะครับถ้าเกิดว่าแสงเข้ามาดีเนี่ยก็ทำให้รู้สึกว่าห้องนี้ยังดูโปร่งแล้วโล่งสบายอยู่แล้วข้างหลังของผมเดี๋ยวจะจัดเป็นสวนญี่ปุ่นสวนหินอะไรเงี้ยเดี๋ยวว่ากันในอนาคตเพราะว่าต้องการให้มันมีพื้นที่สีเขียวเยอะๆเวลาเรามองออกไปข้างนอกเรามาดูห้องต่อไปนี้ก็คือ living room นะอันนี้เราก็มาถึงโซน living room ฝั่งส่วนตัวนะครับคือ living room ฝั่งส่วนตัวเนี่ยถ้าเดินออกมาจากห้องของผู้สูงอายุเนี่ยก็จะไม่ไกลนักก็เผื่อว่าเขาต้องการมาพักผ่อนตรงนี้เพราะว่าตรงนี้ก็จะมีทีวีมีโซฟาอะไรอย่างเงี้ยถ้าไม่ได้อยากแบบไปอยู่รวมกับชายชะกันฝั่งนู้นก็จะอยู่อย่างสงบได้ที่ฝั่งนี้แต่ความสบายของเขาก็คือว่ามันมีดับเบิลวอลลุ่มอยู่ซึ่งเราพยายามที่จะเอาทางแสงเข้ามาให้ได้เยอะที่สุดแล้วก็รู้สึกไม่ได้แบบอึดอัดอะไรแล้วตรงนี้ก็จะเป็นบันไดโชว์นู่นนี่นั่นแล้วข้างบนอาจจะเป็นห้องนอนผมเองคือฝั่งข้างบนเนี่ยที่ผมกำลังจะพูดถึงเนี่ยคือมันมีแต่ห้องนอนอย่างเดียวเลยนะไม่มีอย่างอื่นเลยเดี๋ยวพาขึ้นไปดูเฮ้ยอันนี้ผมเพิ่งเห็นน่ะลานจอดรถข้างบนน่ะน่าวางโต๊ะปิงปองมากเลยเนาะโต๊ะสนุกโต๊ะปิงปองอะไรอย่างเงี้ยแบบเกมกีฬาชั้นนี้คือมันเป็นไฮไลท์มากเพราะว่าทั้งหมดของชั้นน่ะคือจะเป็นส่วนของเรื่องของการนอนล้วนๆเราก็เดินเข้ามาแล้วก็เห็นวิว living room ข้างล่างสิ่งแรกที่เราจะพบก็คือห้องพระครับคือตอนแรกผมคิดอยู่นานมากเลยนะว่าเราจะวางห้องพระไว้ตรงไหนดีเพราะว่ามันไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่แต่ว่าสรุปสุดท้ายเราก็มาได้ตรงนี้เลยคือขึ้นชั้นมาปุ๊บสิ่งแรกที่พบคือมีองค์พระมีพระประธานตรงนี้เนี่ยก็สวดมนต์ได้นั่งสมาธิได้ก็ถือว่าเป็นจุดที่แบบเหมาะมากๆเพราะว่าจะอยู่ข้างหน้าห้องนอนคือห้องนอนมันไม่ได้ใหญ่มากแต่ว่าผมเคยไปนอนห้องนอนที่ใหญ่ๆอย่างไปโรงแรมไปเที่ยวต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้ใช่ไหมแล้วรู้สึกว่าเรากลัวหมายถึงคือมันโล่งไปมันแบบเรามองแบบสุดลูกหูลูกตาไม่ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยทำห้องนอนที่ไม่ได้ใหญ่มากแบบพอดีตรงนี้ก็จะเป็นเตียงซึ่งเตียงเนี่ยถ้าเกิดว่าเราเห็นแบบทางภาพเราก็จะรู้ว่าหัวนอนเราจะอยู่หลังองค์พระพอดีอันนี้ก็ถือว่าเป็นสิริมงคลในชีวิตนะครับผมนี่ก็เป็นห้องนอนเป็นทีวีฝั่งเนี้ยที่มันกินพื้นที่จริงๆนะคือห้องนี้อันนี้คือห้องน้ำและทั้งหมดเนี่ยคือห้องแต่งตัวเดี๋ยวผมจะลองเดินให้ดูก่อนนะโอเค1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20คืนนี้ไม่รู้นะว่ามันยาวเท่าไหร่เพราะว่าเดี๋ยวต้องมาดูในแปลนแต่ว่าเมื่อกี้เดินได้ทั้งหมด29ก็เดินเล่นเอาเงินตกพอสมควรเราจะไปไล่ดูตั้งแต่หัวก่อนแล้วกันตรงนี้ก็จะเป็นโต๊ะเครื่องแป้งไม่มีอะไรเดี๋ยวเราจะมาลงดีเทลกันอีกครั้งหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเป็นห้องน้ำข้อผิดพลาดหนึ่งนะของห้องน้ำอันนี้ก็คืออย่างที่บอกว่าผมไม่สามารถเทควิวข้างนอกได้ผมก็เลยพยายามทำให้ทุกอย่างอยู่กลางบ้านแล้วผนังอันนี้ที่สร้างขึ้นมาจริงๆมีทั้ง2ฝั่งนะครับ
สร้างขึ้นมาเพื่อที่จะป้องกันเสียงถ้าเกิดใครคิดจะสร้างนะต้องดูระยะดีๆนะเพราะว่าตอนนี้ผนังกับผนังอีกชั้นหนึ่งของผมคือมันใกล้กันมากจริงๆมันถ้าเกิดว่าเป็นไปได้ควรจะให้มันห่างออกมาอีกนิดนึงเพื่อให้แบบสามารถลมโฟลว์ได้ดีขึ้นหรือว่าแสงลงมาได้ดีขึ้นอันนี้ก็คิดหาทางแก้ไขอยู่แหละว่าจะทำยังไงเพราะมันกลายเป็นว่าทำให้ห้องน้ำห้องนี้มืดไปเลยเศร้านี่ห้องแต่งตัวแสนจะใหญ่คือมีปัญหาเพราะว่าผมอยู่คอนโดแล้วที่เก็บเสื้อผ้าบางทีเสื้อผ้าเก่าเราก็ไม่อยากจะทิ้งไงเราก็เลยสร้างห้องให้มันใหญ่ๆขึ้นเพื่อเวลาแขวนมันจะได้ไม่ต้องทับกันพอเป็นห้องแต่งตัวคือเราก็กังวลเรื่องแบบความ privacy เล็กน้อยแต่ก็ไม่รู้ว่าจะทำยังไงให้มันรู้สึกสว่างเพราะว่าพอเป็นห้องที่มันยาวแล้วมันถูกปิดทึบมันก็จะไม่มีแสงเข้ามาเลยผมก็เลยทะลึ่งทำสิ่งนี้ขึ้นมาเป็นช่องแสงนะครับที่ข้างหลังเนี่ยจะเป็นน้ำตกเพราะว่าเราต้องการแสงที่เข้ามาไม่อยากให้ห้องมันทึบมากแล้วเราก็จะมีน้ำตกที่เห็นแล้วก็อาจจะเป็นแบบพืชมอสพืชอะไรแบบว่าให้มันดูแบบสวยงามเล็กน้อยดูแบบชื่นใจเวลาเราแต่งตัวอะไรเงี้ยคืออย่างที่ผมบอกไปตอนแรกนะโซนแต่ละโซนไม่ได้เชื่อมกันอย่างตรงเนี้ยเป็นโซนส่วนตัวส่วนรวมแล้วก็ส่วนแขกเราไม่สามารถเดินทะลุออกไปอยู่ฝั่งนู้นได้คือเราต้องเดินลงไปข้างล่างแล้วก็อ้อมมาจนสุดคือถ้าเกิดเราเห็นประตูอันนี้ก็จะเป็นแค่ประตูที่เอาไว้เซอร์วิสไอตัวน้ำตกแล้วก็ดูแลพืชผักตรงนี้เล็กน้อยถ้าเกิดว่าไม่เชื่อนะครับผมก็เดี๋ยวให้ตากล้องแอดแมวของเราวิ่งลงไปข้างล่างเพื่อไปถ่ายฝั่งนู้นแล้วก็ไปลองดูว่ามันทะลุมาไม่ได้จริงๆเสียงถึงไหมถึงด้วยเหรอลองเข้ามาแล้วแบ่งแยกชัดเจนคือประตูนั้นจริงๆมันก็ล็อกด้วยแหละไม่รู้คิดถูกคิดผิดนะแต่ว่าก็ตั้งใจไว้ว่ามันจะได้แบบให้ความปลอดภัยด้วยลงไปข้างล่างกันดีกว่าเดี๋ยวให้แอดแมววิ่งมาอีกรอบไกลจริงเล็กน้อยนะครับมีสระว่ายน้ำสมมุติบ้านไหนที่คิดจะทำหรือว่าตั้งใจจะทำนะต้องถามตัวเองให้ชัดเจนก่อนว่าเราจะเอาไว้แช่หรือว่าเราจะเอาไว้ว่ายแต่พอผมตั้งใจไว้ว่าอยากให้มันว่ายได้ผมก็เลยทำเนี้ยเป็นความกว้าง4 เมตรยาวอีก14 เมตรอันนี้ก็เป็นการเปิดบ้านแบบคร่าวๆแบบคร่าวๆมากๆเลยนะเพราะว่าเราก็แค่เดินพาไปดูฟังก์ชันต่างๆของบ้านการออกแบบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยถ้าเกิดใครที่ทำบ้านอยู่นะครับอย่าลืมนะต้องดูสัดส่วนบ้านให้ดีๆแล้วก็ดูความต้องการของตัวเองให้ดีๆนะครับจะได้ไม่ต้องแบบผิดพลาดของผมเพราะว่าผมก็มีการทุบการแก้การอะไรเยอะมากเลยวันนี้อาจจะพูดได้แค่นี้เดี๋ยวถ้าเกิดออกแบบอินทีเรียเมื่อไหร่จะพามาดูทุกห้องเลยแต่ละห้องว่าปัญหาเป็นยังไงออกแบบอย่างเงี้ยดีไหมสวยไหมเกิดปัญหาอะไรขึ้นบ้างถ้าเกิดใครชอบคลิปแบบนี้นะครับก็ช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเดี๋ยวผมจะมาเปิดบ้านอีกครั้งหนึ่งตอนเริ่มอินทีเรียวันนี้เอาคร่าวๆไปก่อนบ๊ายบาย